ครับตอนนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะเขาบอกอุโมงค์ต้นไม้ตรงบางขุนเทียนชายทะเลเดี๋ยวเราจะปั่นไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นอุโมงค์ไหมครับนี่เห็นอุโมงค์ไหมด้านหน้าเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับขับไปเรื่อยๆเป็นถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมีลูกนะตัวนี้มาเอามาจากข้างบนนะครับเห็นไหมเป็นเส้นโดยยาวๆนะฮะงอกมานะครับแล้วก็ตัดลงมาในดินเนี่ยมันก็จะเป็นต้นโกงกลางนะครับลูกนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมฮะมีเส้นตัดนะยาวลงไปมีหลายต้นด้วยกันนะครับแล้วมาเป็นต้นขนาดนี้เรียกว่าต้นโกงกลางครับอันนี้ก็เป็นรากโกงกลางนะครับเห็นว่ารากมันยาวมากลงมาถึงดินเลยครับอันนี้ก็ต้นชะครามนะครับสามารถนำมาทอดไข่เจียวกินได้แล้วเราจะปั่นใกล้ลงทะเลแล้วทะเลกรุงเทพอันนี้เขาก็ปลูกนะครับสามารถเดินลงไปปลูกได้เนี่ยก็ถึงตรงตรงกลางแล้วนะครับแล้วก็เห็นด้านหลังวิวสวยงามนะครับก็ทางอีกทางนะครับมันมี2ทางนะครับทางหนึ่งเป็นติดกับน้ำนะครับอีกทางนี้ก็แบบมีต้นไม้ตลอดทางนะครับวันนี้เราทั้งถ่ายโดรนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสนุกสนานเลยครับก็เดี๋ยวก็เจอกันในอพิโซดหน้านะครับสวัสดีครับ